ตอนนี้เพื่อนเล็กกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเที่ยวไหนมานี่เห็นลากไปแช่ที่ไหนมาแช่ที่หน้าไทยโฮเทลถูกไหมนี่ถ้าไปไหนทั้งคืนนี่เห็นเลยที่ใช้ในการประดิษฐ์ตัว GPS tracker ครั้งนี้นะครับหนึ่งก็คือไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนเอาไว้ใช้รับเสียงเข้านะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ต่อยอดมาจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมทำตัวเครื่องดักฟังหรือตัวสปายคอร์นะครับส่วนครั้งนี้ก็จะเป็นการต่อยอดคือทำตัว GPS นะเพราะว่าเห็นประเทศจีนเขาทำมาขายในประเทศไทยเยอะเหลือเกินนะครับตัวอุปกรณ์พวกกันขโมยผมก็ลองทำขึ้นมาดูชิ้นส่วนที่ผมใช้ในการทำครั้งนี้มีอะไรบ้างก็ตัวแรกคือตัวนะครับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ESP8266 ตัวนี้คือตัวซิม 800L นะครับกับซิมการ์ดที่เติมเงินตัวนี้คือจอ OLED นะครับ LED OLED เอาไว้สำหรับมอนิเตอร์นะครับว่าโปรแกรมที่ผมเขียนเข้าไปเนี่ยทำงานถึงตรงไหนละแล้วมาดูข้างในกันตัวแผงวงจรที่ผมประกอบนะก็มีตัว GPS แอบอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้เลยตัว GPSแล้วก็ตัวรับสัญญาณคือตัวนี้ผมเชื่อมติดกับบอร์ดละเนี่ยครับต่อไปก็คือตัวแปลงไฟนะครับเพื่อเลี้ยงตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับออกแบบเองหมดนะครับไม่มีแบบที่ไหนเลยลองผิดลองถูกอยู่เป็นนะครับหลายสัปดาห์เนาะก็หน้าตาประมาณนี้ครับใช้ไฟเลี้ยงจากตัวที่เขียบบุหรี่รถยนต์5โวลต์เข้ามานะครับก็สามารถทำงานได้แต่ว่าไม่สามารถใช้แบต 3.7 โวลต์นะครับผมไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเป็นหนูทดลองกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนเล็กนะเพื่อนเล็กไปเที่ยวนะโดยผมจะไม่รู้เลยเพื่อนเล็กไปเที่ยวไหนขับไปเองสักประมาณ5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวพอเล็กกลับมาเดี๋ยวผมจะเปิด GPS ให้เล็กดูว่าเฮ้ยไปตรงนั้นจริงเปล่าไปตรงนี้จริงเปล่ามันคือเครื่องติดตามนะครับเครื่องติดตามที่จริงผมว่าจะติดไว้บนรถยนต์นะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่มีรถยนต์มีแค่รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไว้ใต้เบาะนะโดยแอปพลิเคชันที่ผมทำก็เป็นแอปนี้นะเดี๋ยวผมจะติดตั้งเนาะอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้แล้วนะตอนนี้ใส่ลงไปละเรียบร้อยตัวของเราวนตรงไหนก็ได้จอดแช่ไหนก็ได้เดี๋ยวกลับมานะโอเคเราขับไปดูเราแอบดูก่อนนะไม่รู้เข้าไปถึงไหนแล้วเข้าแอปนะครับเข้าแอปดู GPS location ตอนนี้เพื่อนของเราอยู่ที่แผงลอยนะแผงลอยใช่ไหมรีเฟรชสกรีนตอนนี้อยู่ใกล้โฟโต้เทลนะรอเพื่อนเล็กกลับมานะครับตอนนี้ยังไม่กลับมาอยู่หน้าไทยโฮเทลมาประมาณสัก3 นาทีแล้วรอสักพักหนึ่งนะยังอยู่ที่เดิมอยู่นะไม่ขยับเลยตอนนี้เพื่อนเล็กกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันไปเที่ยวไหนมานี่เห็นแล้วมึงไปแช่ที่ไหนมาถูกไหมมึงไปแช่ที่หน้าอะไรนี่หน้าร้านสุขสวัสดิ์คอมพิวเตอร์แถวไหนวะใช่ไทยโฮเทลใช่ไหมที่มึงถูกไหมนี่ถ้ามึงไปไหนนี่มึงแช่ตรงไหนทั้งคืนนี่เห็นเลยดีมากอันนี้จบเทสถือว่าอุปกรณ์นี้ใช้ได้นะใช้ได้เทค2แอคชั่นเดี๋ยวจะจัดฟังเล็กนะครับเล็กคุณเล็กกำลังจะโทรหาสาวนะจะคุยอะไรกับสาวแต่ที่จะโทรไปเนี่ยไม่ได้โทรหามือถือเล็กนะแต่จะโทรหาอุปกรณ์ตัวนี้ให้มันรับสายแทนผมดูไม่ได้จะไปไหนหรือเปล่าแล้วจะกินกาแฟไหมไปครับในกระสอบน้อยใกล้ๆก็ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึงเลย พัฒนาเยอะเลยก่อนนี้ช่วยการจับผิดคนนะทำอะไรผิดพลาดไม่ได้เลย ไอ้กูที่พัฒนาเอามาใช้สำหรับเขาเรียกป้องกันรถตัวเองหาย ส่วนใครจะใช้ต่อยอดแบบไปดักฟังเมียแบบฟังผัวเลยไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวด้วย อันนี้กูทำขึ้นมาเอาไว้ใช้ ดีมาก เนาะอนาคตเวลาใช้งานเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ไม่จำเป็นแล้วถ้าผมเขียนโปรแกรมเสถียรแล้วผมจะใช้ขาพวกนี้สำหรับตรวจจับการสตาร์ทเครื่องหรือใช้สำหรับการตัดน้ำมันก็ได้ เอาไว้พัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อนๆถ้าคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมมีอะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ Go Creative สวัสดีครับ